พี่น้องต่อพี่น้องต่อหลังจากจบพิธีในการศาสนาแล้วบรรดากองตุ้มต่างๆก็จะพากันแห่กินเหล้าเนาะพี่น้องนี่เป็นกองตุ้มของชาวห้างโคลาเนาะพี่น้องเนาะของชาวบ้านห้างโคลาเขาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แมนของชาวบ้านดงนาขามพี่น้องส่วนนี้แมนของชาวบ้านนารักเองเขาพี่น้องนารักกุ๊กเองพี่น้องนี่เนาะใกล้แล้วใกล้พิธีแล้วใกล้จะฮอดพิธีที่จะเชิญพระสงฆ์ที่ขามแห่นั้นเข้ามาร่วมประกอบพิธีในการโหดสงฆ์เนาะพี่น้อง